กจุดเบรกไอ้เบรกกองกันไว้รอดอยู่ใช่ไหมจะดึงอะไรก็ดึงนะจะดึงกางเกงสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไบเกอร์ละเมอกัดฟันนะฮะกับออนออกทริป EP ที่2นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจังหวัดปทุมนะฮะที่นครนายกวันนี้เรามีงานทำบุญที่โรงเรียนนะฮะโรงเรียนที่ขาดแคลนเดี๋ยวเรากูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า โรงเรียนอะไรขอให้กูไปกูก็ไป ไปหมดแล้วสดชื่นมากเลยช่วงนี้นะฮะก็นานๆทำคลิปทีนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำบ่อยมากวีเน็ตปิกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอขบวนก่อนรอคนพร้อมนะฮะสแตนบายรอหน้าแถวลาดประเขาวัดลาดประเขาฮะโหคันนี้ไปอ่ะ ขับไปสักพักหนึ่งเครื่องดับเลยอ่ะวันนี้มีไปประมาณ10 กว่าคันฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 คันฝั่งนู้นอีก10 คันใส่ถุงมือกันใส่ถุงมือถุงมือสไปเดอร์แมนด้วยไปแล้วฮะออกตัวแล้วเตรียมตัวรับความลั่นฮะตอนนี้ท่านนี้จะพูดไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เอาไมโครโฟนมานะฮะเดี๋ยวรถขับเสียงก็หายแล้วเดี๋ยวตัดเข้าดนตรีเลยอ่ะนะครับผมนี่ฝนตกนิดหน่อยฮะตกตั้งแต่ตี 4แต่ดีมันอยู่ตอนประมาณตี 4กว่านะฮะมันก็เลยทำให้เราออกทริปกันได้นะฮะอันนี้ผมกลุ่มชื่อว่ากลุ่มรามอินทรานะฮะรามอินทราอ๋อมีR15อินสแลนแล้วก็อะไรวะนั้นรุ่นนั้นผมรู้จักชื่อคันสีแดงข้างหน้าไปฮะโอ้โหน้ำดีมาข้างหน้าหน้าหมดเลย
ฮะตอนนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะฮะที่มาลงทะเบียนกัน
บันไลขึ้นฮะเกียร์หลุดกลางทางให้รุ่นพี่ช่วยซ่อมก่อนเกียร์มันค้างอยู่ด้วยไงเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เกียร์ว่างนะเข็นหรอก เกียร์หลุดเลยฮะงานหยาบสวยงานหยาบจริงครับการมันหลุดวันนี้ซะด้วยเฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ยแก๊งเรา เฮ้ยทีมเราหายหมดเลยเนี่ยชิบหายแล้วตามเขาไปก่อนป่ะหรือว่าไงไม่รู้เหมือนกันฮะอันนี้ไปที่เดียวกับพี่ต่อใช่ไหมฮะอันนี้ไปที่เดียวกับพี่ต่อใช่ไหมครับพี่อ๋อโอเคเขาก็ไปเจอที่สวนสาธารณะอ๋อเจอที่เดียวกันใช่ไหมฮะอ๋อตกใจนึกไปคนละที่กันว่าจะไปลงเรือเลยเขาพามาทางเนี้ยอ๋อครับผมหลังจากเดินขับรถมานะฮะเมื่อกี้มีปัญหาอย่างเดียวคือเกียร์หลุดนะครับผมให้พี่ต่อซ่อมให้ตอนนี้เราก็มาถึงเกียร์แล้วอยู่มันเป็นกรุ๊ปเลยเยอะมากนะวันนี้เยอะจริงวันนี้มีทั้งรถกระบะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ตอนนี้หลังจากทำบุญเสร็จเราก็มาที่น้ำตกนี้ต่อเลยนะครับผมซึ่งเหงื่อแตกเยอะมากดูบรรยากาศดูสวยมากเสื้อเหลืองเฮียวิ่งลงน้ำแม่งเลยเฮ้ยพุ่งเหล่าแม่งเลยเฮีย
เนี่ย บรรยายด้วยป่ะมีบรรยายด้วยใช่ไหมคุณครูเอาละครับสรุปวันนี้ทริปลอยคอนครนายกพาเราเสียคนอีกแล้วครับไปดิ อันนั้นผมโดนแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้น้ำคนละด้วยอย่าทำอย่าทำอย่าทำแล้วผมมุดออกก่อนพี่มุดออกโอเคตั้งหลักพี่ต่อไปไหนวะไปไหนวะโอ้โหโดนไปหลายหินเลยอ่ะหินกระแทกอักใจไม่ได้คือต่อไปถึงนู่นแล้วโอ้โหกิ่งไม้เบรกไม่อยู่ด้วยโอ้โหน้ำแรงเว้ยโอ้โหนี่ไม่ได้เอาไม้มากล้องชิบหายเลยมันเบรกไม่อยู่มันเบรกไม่อยู่ขอเบรกโอ้โหนี่เบรกล้อฟรีเลยเนี่ยเอี๊ย10 ล้อโอ้โหเบรกโอเค thank you ใส่รองเท้ามาตกลงมาพักแป๊บเรือมาโอ้น้ำเบรกตีนแตกน้ำโคตรแรงอ่ะโอ้มีเรือมาด้วยโอ้เมื่อกี้โดนหินกระแทกไปหลายจึ๊กมากเลยนะฮะเจ็บมากพี่ไม่บอกน้ำมันตื้นผมบอกเลยกระโดดไปรอบไหมเอาดิรอบนี้มันจะไปโผล่ไหนพี่โอเคฮะรอบที่2กำลังจะมาฮะเมื่อกี้เจ็บตูดเยอะมากคราวนี้พวกพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวกล้องตามไปที่หลังใครความสามารถสิตรงนี้นะพี่ไหว้ผมนึกว่าผมยกมือไหว้เลยขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นลงนู้นอะไรเกิดขึ้นผู้ชมอ่ะนี่กระดิกด้วยเห็นไหมกระดิกด้วยเห็นไหมเมื่อกี้กูลากมาตรงนี้พอมาถึงตรงนี้มึงตัดผ้าบอกมีกระดิกด้วยไปเลยพี่ไปก่อนแล้วแล้วเบรกไม่อยู่ด้วยขิงคิวกุยละเฮ้ยชุบมองไม่เห็นทางโอ้หัวข่าวกูโอ้ยจะร้องเพลงโอ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยจุดเบรกไอ้เบรกจุดเบรกไอ้เบรกกองกันไว้รอดอยู่ใช่ไอ้จะดึงอะไรก็ดึงนะจะดึงกางเกงจะดึงกันหลุดง่ายด้วยไปก่อนเลยไปน้ำเดือด
ถุยน้ำลายจะเป็นเสลดแล้วโอ้โหแรงขึ้นฟ้าเลยฮะโอ้เบรกรากยาวเลยเบรกไม่อยู่เกาห่วงยางไม่ดีเลยเขาจะพี่หงายปุ๊บไอ้ข้างหลังมาจะตั้มกูไปกูรู้จักห่วงยางแล้วเย็นชื่นใจพี่ใหญ่นี่หันไปถามความสุขพี่ใหญ่ครับเป็นไงบ้างครับพี่เจ็บตัวครับอยากจะพูดมั้ยไม่ใช่หรอกไปแล้วมาตกกันนะดึงมาแล้วโอ้โหตรงนั้นมีงานดีเอาพี่ไปผมรออะไรแล้วครับไปตามเฮ้ยจะเจองานดีเดี๋ยวกูไปพึ่งเลยแหมไปกันยกแก๊งเลยนะโอ้โหอยู่ทั้งนั้นแหละแหมเจองานดีตรงนู้นนะเพื่อหันมาหาเลยว่ะโอ้เฮ้ยเบรกโอ้น้ำมันเชี่ยวแล้วเดินมาแล้วโอ้ยเป็นการไล่ที่เชี่ยวมากครับไปไหนกันครับมาเรื่องกูอยู่แล้วแต่พี่นะไปกันแล้วไปแล้วโชคดีบ๊ายบายไป3 คนไปแล้ว3 คนพี่ตั้งกันหน่อยแหมมีเพื่อนไปด้วยโชคดีนะว่ายกลับว่ายสอนกลับเบรกก็เบรกไม่ได้จะกลับก็กลับไม่ทันอ๋อเบรกตัวนู้นละล้อไม่ได้ลงแรงกูเก่งร้องแล้วเนี่ยไม่ไปดีกว่าค่อยๆไปดีกว่ากูเจ็บหินจังเลยไปเราจะไปพร้อมกันใช่ไหมเพื่อนไม่ไปผมกูไปแล้วต้องค่อยๆโอ้โหกูบอกค่อยๆนะยับกระชากกูเลยโอ้โหตูดกลับไปในขี้ไม่ต้องเบรกเลยสัตว์มากูขอไม่ก่อนขอไม่อยู่โอ้โหตูดเราต้องปล่อยให้ไหลไปตามน้ำเนี่ยโอ้ยาโอ้โหแรงกว่าทำไมโอ้น้ำไม่โคตรแรงเลยว่ะตรงห่วงยางตรงห่วงยางน้ำยังไม่จบอีกเหรอน่ะกูรอทีกูรอต่อแม่ต่อยังไม่เอาหัวปากมาบอกว่าอะไรป่ะโอ้เป็นห่วงยางก็แรงสุดเลยนะพี่โอ้น้ำตรงนี้ตายคนเลยไปเลยจะเจ็บตีงั้นเลยไม่ต้องถ่ายแบบโอ้ยไปโอ้ยมาโอ้ยเกี่ยวขาโอ้ยมันระเบิดพี่โหนเชือกไหมอยากเก็บเชือกนั้นอ่ะโอ้เชือกนั้นนะไอ้พี่ต่อมันเป็นแชมป์คนแรกจับไม่ได้แล้ว
นี่ตามไปนู่นแล้วเหรอ เฮ้ยตามประธานไหมโอ้กลับไม่ได้ด้วย เฮ้ยไม่มีทางขึ้นแล้วนะพี่ไม่มีทางขึ้นมืดไม่เป็นไรไปนะไม่มีทางขึ้นจัดมาพี่เจ็บรุ่นใหญ่เจ็บตูดโดนมาได้เจ็บตูดมากมีสวิงกลับตัดสินใจเปลี่ยนใจแล้วเอาไว้รุ่นใหญ่ทำไม่ดูเอาไว้โอ้โหขากว้างมากเฮ้ยกลับมีการกลับฝั่งด้วยโอ้เจ็บนะเจ็บตูดขาหักตูดลงตูดเจ็บตัวอย่างที่ถูกต้องคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ดูไปดีกระตุนไว้ก่อนปล่อยต้องจับไว้ก่อนอ๋อเมื่อกี้อาหารตาหนึ่งว่าการเดินข้ามฝั่งลำบากที่สุดไม่ใช่ไอ้เดินข้ามฝั่งมันลำบากเลยเฮ้ยเสียจริงเขาไม่ใช่คนช่วยเว้ยดูโอ้ยโล่งอกโล่งอกเลยคือถึงฝั่งนี้ใช่สวยมากไปโดดน้ำด้วยกันไหมครับเนี่ยแล้วไหลไปพร้อมกันเลยโอ้หินเยอะว่ะพี่สไลด์ไปจะเจ็บเอาเนี่ยเจ็บเลยนะหินตื้นมากแล้วตรงนี้มันตื้นมากเลยอ่ะตื้นกว่านู้นอีกอ่ะเจ็บแน่วันนี้บรรยากาศดีมากฝนก็ตกแล้วไม่ขออย่างเดียวน้ำป่าอย่ามาฮะไม่กล้าเดินที่ลำบากมากเลยเนี่ยต้องใช้ห่วงยางเนี่ยยังไปไม่ได้ต้องเดินไปตื่นอุ้ยไหลโอ้ตูดเจ็บนะโอ้โหตูดกระแทกอุ้ยตีนโอ้ยตูดตีนตูดโอ้เจ็บโอ้ยฝั่งนี้คุณระบมเลยโอ้ยแบกไม่อยู่ไอ้สัตว์กางเกงขาดยังไงนะครูยาวไหมอ่ะ
ไปไหนล่ะเดินไปไกลฮะเดี๋ยวเราไปล่องอันนี้เป็นฝั่งที่เขาเล่นกันเบาๆนะฮะเดี๋ยวฝั่งนั้นเล่นแรงๆต้องไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะขอเกาะไม้พายไปด้วยไหมฮะไปใครไปเองตามมาฮะโอ้โหน้ำไหลแล้วเลยนะรอบเนี้ยทุกฝนมันตกด้วยข้าวโอ้โอ้มันลูกหมาตะกุยน้ำให้พักหน่อยต้นไม้ช่วยชีวิตกันน้ำมาพักกล้องหน่อยแล้วฝั่งโน้นเกาะหัวยางไว้แล้วไอ้พวกว่ารอบนี้น้ำมันไหลแรงกว่าเดิมอีกนะแรงขึ้นมากขึ้นเลยเนาะพอฝนมันตกน้ำอัดเข้ามาอีกไม่ได้ขอพูดอันตรายกันแล้วตอนนี้นี่เราเล่นใหญ่เลยไปห่วงยางไม่ได้ไปห่วงยางแต่ห่วงยางแตกด้วยผมเล่นมาปุ้งไม่พอไม่ตัววีอีกแล้วดึงเอาไกลตัดเอาดึงมาเฮ้ยเลยเอาเฮ้ยเลยกลับมาเดี๋ยวกูช่วยเหลือคนแก่แรงน้ำเท่าไหร่เราไอ้ขาได้ขามกระทุ้งไข่ต้นไม้เริ่มไม่พอแล้วเมื่อกี้ก็ปลอดภัยตอนนี้ต้นไม้เริ่มไม่พอแล้วเฮ้ยผมหัวหมดตกใจเรือมาเนี่ยไปพร้อมเรือเลยเนี่ยก่อนเรือไปเลยมีน่ารักด้วยผมบ้านแชร์ก่อนดูเฮอร์คิวลิสจะฝังเลยว่ะไปกันแนบเลยเห็นสวยๆหน่อยไม่ได้ไอ้พี่จ้าไปด้วยเหรอตามโอ้ชุดเกี่ยวเราจะตามเรือไปสุดฝั่งโอ้ยเบาขึ้นไปทำอะไรวะน่ะเอาโดนเลยแบงค์เอาเลยอ้าวเฮ้ยลืมกดอัดโดนใหม่เบี้ยวเลยไอ้พี่แบงค์เมื่อกี้มันไม่ได้กดอัดลืมกดอัดเอาใหม่อีกรอบนึงลืมกดอัดเอาไม่เด็กดูจะไปถึงต้นไม้ป่ะโถ่พี่ต้องเอามันสูงขึ้นอยู่นะเพราะว่าตูดลงไม่ถึงนั่งแบบเรานั่งยองเต็มที่พอดีเนี่ยลงมาเอาแล้วต้องมาพุ่งหนักกระติ๊กเลยเจ็บพี่หน่อยพี่ต่อเบรกอยู่ไหมโอ้เบรกอยู่เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้นาทีปีนปุ๊บต้นไม้ได้แค่นั้นก็เหนื่อยแล้วคนถ่ายก็หนาวแล้วกลิ่นไหม้แล้วเนี่ย
เอาแล้วเอาโอ้โหถ้าไปเดี๋ยวพร้อมยัง โดดลงห่วงยางเลย เดี๋ยวหนึ่งสองเดี๋ยวกล้องไม่พร้อมหนึ่งสองเดี๋ยว กดแล้วพี่ได้กดอัดแล้วกดแล้วเอาโดด แบตหมดก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย คิดนานไปไกลเลย ต้องมาไม่คนจะเห็นเลย เอาละฮะตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผมก็เล่นน้ำตกอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลากลับบ้านนะฮะถือว่าสนุกมากนะวันนี้คงต้องลาไปก่อนฮะอย่าลืมนะผมฝากกด Subscriber ด้วยนะครับผมและกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscriber ด้วยขอบคุณกระดิ่งข้างๆ Subscriber เลยนะครับพาร์ทหน้าจะมีออกที่ไหนเดี๋ยวก็มาลงให้ดูกันนะฮะแต่ช่วงนี้อาจจะนานๆลงทีนะครับผมเพราะว่าเป็นคลิปมอเตอร์ไซค์นานๆมันได้ออกทีนะฮะก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับโอ้เครือขุนด่านบ๊ายบายชาวบ้านแจ้โอ้โหแล้วพี่ต่อดี